ซื้อมาแล้วก็เย็บเองนะคะแบบนี้เย็บแค่หัวท้ายนะคะนี่นะคะเย็บเองแล้วก็เอามาติดเองนะคะเย็บแค่ตรงนี้เองใช่สวยมากๆนี่ค่ะนี่ก็เป็นมุมโต๊ะทำงานนะคะที่แปะภาพจาก Pinterest เนาะจะบอกว่าชอบมุมนี้มากๆเพราะน่ารักมากนะคะเป็นมุมที่อยากทำงานมากๆเลยอ่ะนี่นะคะ